What the fuck สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel สไตล์กูครับผมวันนี้ผมก็มีปาร์ตี้กับเพื่อนนะครับแถวบางนาก็เลยมีโอกาสได้มาลองวิ่งถนนเส้นนี้ดูนะครับคือถนนเส้นนี้เห็นหลายๆคนนะครับยูทูบเบอร์หลายๆคนเขาได้มาทดลองวิ่งที่เส้นนี้นะครับว้าวผมว่ามันเป็นถนนที่ดีเลยแหละทางตรงยาวมากเดี๋ยวเราเลี้ยวขวาไปก็จะเป็นทางตรงยาวเลยนะครับถนนเลียบสุวรรณภูมินะครับอยู่ข้างๆจังหวะนี้ไม่ได้ตั้งใจจริงๆนะครับผม oh, no. เหมือนมันเข้าเกียร์ไม่เข้านะคือผมก็ยังปรับตัวเข้าหารถยังไม่ค่อยดีพอนะครับยังไม่ค่อยชินกับรถเท่าไหร่เจอกระบะสายควันนะครับไปก่อนไม่รอแล้วนะทางมันตรงมากคือจริงๆยังไปได้อีกนะครับแต่ว่าใจไม่ถึงนะฮะเดี๋ยวไว้ค่อยๆปรับตัวไปดีกว่าเน้นขี่สนุกสนานแล้วกันนะครับก็ยังมีสับเกียร์ว่าวมาอยู่ตลอดแล้วก็ตั้งแต่ที่ผมติดกล้องมาก็ยังไม่เคยทดลองวิ่งความเร็วขนาดนี้นะครับกลัวว่ากล้องมันจะหลุดหรือเปล่าโอเคก็จริงๆแล้วก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็งั้นเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับว่าผมขี่ไปถึงไหนนะฮะ
กดไลค์นะครับกดแชร์นะครับแล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมสั่นกระดิ่งด้วยนะครับก็เดี๋ยวไว้มีโอกาสครับก็จะทำคลิปลงมาเรื่อยๆนะครับผมโอเคก็สำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับจบคลิปไงเข้ามาสวัสดีเฮ้ยพี่เอามีอะไรให้ด้วยกูพยายามแล้วนะกูพยายามคนเดียวแล้วแต่กูกลัวก็กลัวไงขี่เร็วทำไมอ่ะทำไมต้องขี่เร็วมึงบอกกูจะออกมาจากบ้านมึงได้อ่ะอีตรงหน้าซอยมึงอ่ะ